อันนี้เป็นหมายที่จ122/2568ศาลแขวงอุบลราชธานีออกวันที่14 กรกฎาคม 68ไม่ใช่หมาย64อย่างที่เราคิดนะมันเป็นหมาย68ให้จับนายวรุษ ภูมิผลในข้อหาสนับสนุนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ของคอมพิวเตอร์ข้อมูลคอมพิวเตอร์บิดเบือนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์มันเท็จโดยประการที่นั้นเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นสนับสนุนช่อโกงพวกสิทธิ์เราเนี่ยสิทธิ์เราจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การของเราเนี่ยจะมีสิทธิ์ในชั้นศาลเรามีสิทธิ์พบและปรึกษาทนายเชื่อใจแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับการรักษาเมื่อเจ็บป่วยประมาณ